ระทะด้วยกันนะครับทำอะไรนะ หมูกระทะค่ะ โอ้วันนี้มาทำหมูกระทะด้วยกันนะครับบรรยากาศครับนี่ครับฝนกำลังรินเลยครับ ได้บรรยากาศมากเลยครับมาทานหมูกระทะร้อนๆครับนี่ครับ คุณนายเขาอยากกินวันนี้ก็เลยต้องจัดไปสแกนคนละครึ่ง ให้คุณนายเขาได้กินครับวันนี้มาทานด้วยกันนะครับ ทุกคน